สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับพัดลมตั้งโต๊ะขนาดจิ๋วแต่แจ๋วตัวนี้ครับซึ่งนี่ก็ใช้งานมานานหลายปีแล้วตอนนี้เลยมีปัญหาว่าเวลาเปิดใช้งานจะมีเสียงดังจี๊ดๆแหลมๆตลอดเวลาครับวันนี้ผมจะพาไปเปิดเครื่องดูก่อนเริ่มงานซ่อมอย่าลืมถอดปลั๊กไฟก่อนทุกครั้งนะครับขั้นแรกถอดฝาครอบหน้าโดยคลายน็อตยึด4ตัวด้านหลังฝาครอบออกแล้วก็ดึงใบพัดออกโดยดึงออกตรงๆได้เลยได้ยินไหมครับเสียงแบบนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากใบพัดสกปรกนะครับแต่มันคือสัญญาณของจาระบีแห้งหรือไม่ก็แบริ่งเริ่มเสียโดยเฉพาะตัวท้ายมอเตอร์ที่มักจะรับภาระหนักต่อไปเราจะยกชุดมอเตอร์ออกและเปิดฝาครอบด้วยการคลายน็อตทั้งหมด8ตัวนี้เลยเราก็ดึงชุดแกนมอเตอร์ออกจากชุดขดลวดทองแดงจะเห็นแบริ่ง2ตัวหนึ่งอยู่ด้านหน้าและอีกตัวอยู่ด้านหลังลองใช้มือหมุนแกนดูและจับที่แบริ่งไว้จะรู้สึกได้ว่าตัวไหนมีความผิดปกติโดยตัวที่มีความผิดปกติจะมีความฝืดเล็กๆขณะที่เราหมุนแกนซึ่งเคสนี้เป็นที่แบริ่งตัวหลังนะครับที่มีความฝืดเล็กน้อยนั่นคือสาเหตุของเสียงจี๊ดๆที่เราได้ยินครับสงสัยไหมครับว่าทำไมพัดลมตัวเล็กขนาด8นิ้วตัวนี้ถึงใช้ระบบตลับลูกปืนหรือแบริ่งแทนที่จะเป็นบูสต์ทองเหลืองเหมือนพัดลมขนาด16นิ้วทั่วไปตรงนี้เป็นข้อดีของรุ่นนี้เลยครับเพราะพัดลมขนาดเล็กเนี่ยรอบหมุนของมอเตอร์เขาจะสูงมากการใช้ตลับลูกปืนจะช่วยลดแรงเสียดทานได้ดีกว่าเปิดต่อเนื่องได้นานโดยที่แกนไม่ติดแต่ข้อเสียคือถ้าจาระบีข้างในตลับลูกปืนมันแห้งเมื่อไหร่มันจะส่งเสียงร้องจี๊ดๆแบบที่เราได้ยินนี่แหละครับการถอดแบริ่งถ้าใครมีตัวถอดแบริ่งก็จะง่ายมากครับแต่ถ้าไม่มีก็ให้หาประแจปากตายเบอร์ที่ใหญ่กว่าแกนชาร์ปเล็กน้อยมาวางรองไว้ใต้ตลับลูกปืนเราใช้ค้อนค่อยๆเคาะที่ปลายแกนเบาๆย้ำว่าเบาๆนะครับเพื่อให้ลูกปืนมันถอนตัวออกมาแนะนำให้หาผ้าหนาๆมารองก่อนตอกเสมอนะครับจะได้ไม่ทำความเสียหายกับแกนมอเตอร์เมื่อถอดแบริ่งออกมาได้แล้วเราก็เอาแบริ่งใหม่ที่เราเตรียมไว้ใส่เข้าไปแทนครับโดยแบริ่งที่ใช้คือเบอร์608 2RS ซึ่งเป็นแบบที่ปิดด้วยแผ่นยาง2ด้านขนาดรูกลาง8มิลเส้นผ่าศูนย์กลาง22มิลหนา7มิลลิเมตรเราก็เสียบแกนเข้าไปให้ตรงและตอกแกนเบาๆให้เข้าไปจนชนตัวล็อกตำแหน่งแค่นี้ก็เรียบร้อยครับผมจะหยอดน้ำมันหล่อลื่นที่แบริ่งและแกนสักนิดหนึ่งนะครับแล้วค่อยๆวางโรเตอร์กลับเข้าที่เดิมให้ใช้มือหมุนแกนดูครับว่ามันลื่นไหลดีไหมหลังจากนั้นประกอบโรเตอร์เข้ากับชุดขดลวดเหมือนเดิมแล้วก็ขันน็อต4ตัวปิดฝาครอบมอเตอร์ให้แน่นแล้วก็ยึดชุดมอเตอร์กลับเข้าที่เดิมใส่ใบพัดโดยดันเข้าไปตรงๆให้สุดได้เลยแล้วเราจะทดสอบกันสักนิดก่อนปิดฝาครอบหน้าเปิดสวิตช์แล้วพัดลมก็ทำงานได้ปกติจากนั้นปิดฝาครอบหน้ามาทดสอบกันอีกทีพัดลมทำงานปกติไม่มีเสียงจี๊ดๆรบกวนแล้วพลังลมก็แรงเงียบเหมือนได้เครื่องใหม่เลยครับสรุปปัญหานี้เกิดจากแบริ่งเสื่อมสภาพค่าอะไหล่หลัก10 กว่าบาทเท่านั้นเองแต่ถ้าเราทิ้งไว้ก็อาจทำให้ส่วนอื่นเสียหายตามมามากขึ้นได้ใครที่พัดลมที่บ้านเริ่มส่งเสียงบอกเราแบบนี้ลองเอาขั้นตอนในคลิปเป็นแนวทางในการซ่อมเองได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ